สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นเศษกระดาษเหลือใช้นะครับผมจะใช้ตัวความหนาของตัวกล่องเนี่ยกลับมาใช้งานอีกครั้งนะครับเนี่ยครับตัวรอนลูกฟูกนะครับผมเนี่ยครับจะใช้ด้านตัวหัวนะครับผมทำที่รับเล็บแมวกันไว้ใช้กันนะครับผมเนี่ยจากกระดาษลังเหลือใช้นะครับผมเนี่ยครับเป็นรอนลูกฟูกตัวนี้เป็นรอน5 ชั้นเป็นตัวหนานะครับผมเนี่ยครับเป็นตัวบางก็ได้หนาก็ได้นะครับตัดที่ความกว้าง2 เซนนะครับเพื่อได้ความสูงของเขาเนี่ยครับเนี่ยผมตัดมาเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยความสูงนะครับผม2 นิ้วนะครับผมความยาวตามความเหมาะสมเลยผมใช้ที่อยู่ที่40 เซนนะครับตัวยาวเนี่ยครับแล้วก็ประกบเป็นรอนเวเฟอร์ต่อกันมาเนี่ยครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผมครับ